เช็คเอาเลยเช็ค2 ก่อนพอยังพอแล้วสวัสดีครับผมนายวันฟาดิลนรชิตรหัสนักศึกษา671011083ครับวิดีโอนี้จะอธิบายการทดลอง Lab 4 Checkpoint 2ครับผมอุปกรณ์ก็จะมีบอร์ด EXP 32 ADC Sound แล้วก็ Breadboard แล้วก็สายจ้ำกับ LED ครับผมการทดลองครับเซ็นเซอร์เสียงที่เชื่อมต่อกับ GPIO 21 ของบอร์ด EXP 32 เพื่อตรวจจับเสียงปรบมือและควบคุม LED ที่เชื่อมต่อกับ GPIO 13 ให้เปิดหรือปิดตามการตรวจจับเสียงโดยระบบสามารถตรวจจับการปรบมือ2 ครั้งภายในเวลา 500 มิลลินาทีเพื่อเปลี่ยนสถานะ LED โดยเคยเริ่มต้นด้วยการกำหนดให้ GPI 21 เป็นอินพุตสำหรับสัญญาณจากเซ็นเซอร์เสียงและกำหนดให้ GPIO 13 เป็น Output เพื่อควบคุม LED ตัวแปร Provide Time ใช้เพื่อลดเสียงรบกวนโดยตรวจสอบผ่านไป 25 มิลลิวินาทีก่อนที่จะยืนยันว่าเป็นการปรบมือตัวแปร Last Cut Time ใช้เก็บเวลาการปรบมือครั้งล่าสุดและตัวแปร Cat Count ใช้เพื่อนับจำนวนครั้งที่มีการปรบมือเพื่อให้สามารถตรวจจับการปรบมือ2 ครั้งติดกันได้ผลการทดลองแสดงการทำงานของโค้ดในรูปแบบขึ้นอยู่กับการอินพุตจากเซ็นเซอร์เสียงถ้าไม่มีการปรบมืออินพุตซาวด์พินจะมีค่าสูงทำให้ LED คงสถานะเดิมโดยไม่เปลี่ยนแปลงและเซเรียมมอนิเตอร์จะแสดงค่าเริ่มต้นที่0ถ้ามีการปรบมือ1 ครั้งอินพุตซาวด์พินจะเปลี่ยนเป็นค่าต่ำและค่า last cap time จะถูกอัปเดตเป็นเวลาปัจจุบัน cap count ยังไม่ครบ2ดังนั้น LED จะไม่เปลี่ยนสถานะและรอการปรบมือครั้งที่2ถ้ามีการปรบมือครั้งที่2ภายใน500มิลลิวินาที cap count จะเพิ่มเป็น2ทำให้ระบบจับการปรบมือตามเงื่อนไขจากนั้นโค้ดจะทำการสลับสถานะของ LED หาก LED เปิดอยู่จะปิดและ LED เคยปิดอยู่จะเปิดพร้อมพิมพ์ข้อความ LED is turned on หรือ LED is turned off บน Serial Monitor เพื่อแสดงผลการทำงานถ้ามีการปรบมือ1 ครั้งและรอเกิน500มิลลิโดยไม่มีการปรบมือครั้งที่2ระบบจะรีเซ็ตค่า Cap Count กลับไปเป็น1สำหรับการพรีเซนต์วิดีโอนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ